จากตอนที่แล้วที่เราไปฝ่าความหนาวไปหาที่เดินในอุทยานจิวจ้ายโกวคลิปนี้เราก็กลับมาที่เฉิงตูกันอีกรอบโดยตั้งใจไว้ว่าจะจัดเต็มกับอาหารเสฉวนก่อนกลับให้ได้ให้เหมือนว่าได้มาถึงเฉิงตูจริงๆกันหน่อยหลังจากที่เราเช็คอินที่โรงแรมและเตรียมความพร้อมเรียบร้อยก็ได้เวลาไปเดินเล่นในย่านนี้กันโดยเราอยู่กันที่ย่านอู่โหที่นอกจากจะเป็นถนนที่เต็มไปด้วยสินค้าจากทิเบตและไอเทมทางศาสนามากมายแล้วเราก็เริ่มเห็นภาพเรื่องราวจากพงศาวดารสามก๊กตามจุดต่างๆตลอดทางได้เรื่อยๆสำหรับคนที่ชื่นชอบสามก๊กการมาที่เฉิงตูยังไงก็สนุกแน่นอนอย่างร้านเนี้ยถ้าใครมาเฉิงตูคือจะต้องเห็นร้านขายเนื้อนี้อย่างแน่นอนร้านเนื้อจางเฟยหรือร้านเนื้อเตียวหุยนั่นเองร้านขายเนื้อที่ได้รับแรงบันดาลใจจากหนึ่งในน้องร่วมสาบานของเล่าปีพ่อค้าขายเนื้อที่เป็นนายทุนหลักผู้ที่ทำให้เล่าปีคนทอเสือเริ่มตั้งตัวได้จนเป็นถึงฮ่องเต้หรืออย่างร้านสะดวกซื้อร้านเนี้ยอู่ตงเฟิงถ้าใครเคยดูเลดคลิปศึกผาแดงก็น่าจะคุ้นเคยกับคำนี้เป็นอย่างดีในตอนที่ขงเบ้งเรียกลมเรามีพร้อมทุกอย่างแต่ไม่มีอยู่อย่างเดียวคือลมตะวันออกซึ่งก็คือชื่อร้านนี้แหละชอบจริงๆอย่างปันเดินมาเรื่อยๆก็จะถึงแยกศาลเจ้าอู่โหซึ่งเรายังไม่เข้าไปในวันนี้เพราะที่นี่เปิด 9 โมงถึง 6 โมงเย็นแผนของเราในเย็นวันนี้คือจะเดินรอบๆโซนศาลเจ้ากันไปทั้งสวนสาธารณะและถนนคนเดินจินหลีในช่วงกลางคืนโดยเราจะไปสวนสาธารณะที่อยู่ข้างๆศาลเจ้ากันก่อนเป็นสวนที่เงียบสงบและมีผู้คนออกมาพักผ่อนนี่มีแก๊งถ่ายรูปชุดจีนโบราณด้วยอีกอย่างคือมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะด้วยนะเป็นสวนสาธารณะที่เหมาะแก่การพักผ่อนสบายๆจากบรรยากาศเมืองใหญ่ที่มีผู้คนพลุกพล่านจริงๆแล้วสวนสาธารณะที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จริงๆคือที่นี่เป็นโซนหนึ่งของสุสานซึ่งสร้างขึ้นเพื่อแม่ทัพหลิวเซียงแม่ทัพผู้เคยนำกองกำลังต่อสู้กับญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่2โดยในปัจจุบันก็ยังมีผู้คนแวะเวียนเข้ามาสักการะอยู่นะครับยิ่งใหญ่จริงๆจากหน้าสุสานก็จะเป็นทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งของถนนคนเดินจินหลีถนนแห่งผ้าไหมที่มีอายุยาวนานตั้งแต่สมัยเริ่มราชวงศ์ฮั่นเมื่อ 1,800 ปีที่แล้วที่เราจะได้เห็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์อันยาวนานในทุกมุมที่เดินผ่านในย่านนี้นี่ถ้าใครเป็นแฟนสามก๊กคือชอบเลยบอกเลยว่ายังเก่าเดินเล่นวอล์กแรลลี่มองหาสิ่งที่เกี่ยวกับสามก๊กกันสนุกมากมาในส่วนของร้านค้าต่างๆในถนนคนเดินกันบ้างคือมีหลากหลายตั้งแต่ของกินเล่นร้านขายวัตถุดิบอาหารนี่ร้านขายกระเทียมเสื้อผ้าก็มีอันนี้ร้านขายเงินอย่างเท่ยังกันในหนังจีนโบราณอ่ะสวยมากบรรยากาศโดยรอบเหมือนหลุดมาในหนังย้อนยุคเลยแล้วผู้คนคือแน่นจริงอย่างร้านไส้กรอกกับเกี๊ยวกุ้งเนี่ยคนเยอะมากหมูอร่อยเหรอโอ้โหขายขนาดนี้เชี่ยว้าไม่เผ็ดกำลังดีนะเป็นไส้กรอกหมูเขาบอกว่าอร่อยมากไส้กรอกหมูนะหมูกล้าวะพูดไทยใส่แล้วกินซื้อง่ายขายง่ายอันนี้ไม้ละ15 หยวนนะฮะ
ผ็ดแซ่บๆกำลังดีอันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งนะฮะเกี๊ยวกุ้งผสมปลาและมีไข่กุ้งข้างบนด้วยอันนี้อร่อย อันนี้ร้านขายนูกัดน่ารักอยู่นะอันนี้น้ำอะไรวะเหมือนจะเป็นน้ำเห็ดหูหนูขาวอ่ะแปลกว่ะอันนี้ร้านขายเป็ดย่างคนเข้าเยอะมากเลยขอเข้าไปร่วมสนุกด้วยละกันแน่นอนว่าร้านเนื้อเตียวหูยังไงก็ต้องมีฮะในถนนคนเดินเนี่ยเดินหิวพวกเราก็หยุดร้านนี้คือร้านนี้มีของกินหลากหลายมากหม่าล่าเสียบไม้นี่คนต่อคิวกันเยอะเลยซึ่งพวกเราเลือกเป็นเกี๊ยวทอดที่ไส้เป็นหมูสับหม่าล่าอันนี้แป้งเหมือนขนมโตเกียวบ้านเราอ่ะกับเต้าหวยหม่าล่ากินท่ามกลางอากาศหนาวๆคืออย่างฟินอร่อยมากคือซดได้คล่องคอเลยอ่ะบอกเขาให้คนก่อนนะแล้วกินแบบซดร้อนๆตอนนี้อากาศหนาวๆนะกำลังดีเลยระหว่างกินเราก็ได้ยินเสียงกุ้งกริ้งตลอดเวลาจริงๆตอนอยู่เฉิงตูจะได้ยินเสียงนี้บ่อยมากๆใช่ฮะมันคือเสียงคนรับแคะหูคนเฉิงตูคือแคะหูกันบ่อยมากคือร้านรับแคะหูคือเยอะแบบไม่รู้จะเยอะยังไงแค่กันตรงข้ามร้านข้าวที่กินนี่แหละอร่อยเหาะกินเสร็จหาของหวานกินต่อมาที่ร้านที่พวกเรารู้จักกันดีนะฮะกับ Dairy Queen แต่ที่นี่มีเมนูที่ไม่เหมือนบ้านเราเลยนี่พิซซ่าถั่วพิตาชิโออันนี้รสพีชเฮ้ยอันนี้ช็อกมิ้นท์เอาเป็นว่าลองถั่วพิตาชิโอแล้วกันอร่อยมากนัวถั่วดีชอบยังไม่หมดคือจินหลีเนี่ยคือกว้างจริงยังมีโซนด้านในลึกๆที่เรายังไม่ได้ไปเลยเนี่ยส่วนที่คู่รักหลายคนมาคล้องชื่อกันนี่ก็คือคู่รักต่างๆก็คือมาผูกชื่อกันมาเขียนชื่อผูกกันจะได้ดองกันไปชั่วนิรันดร์มาจะเป็นเวิร์กของสามก๊กจัดในทีมของคำสาบานในสวนท้อมีลานน้ำชาที่ทุกคนนั่งดื่มชาฟังเพลงกันดีเจก็เท่มากและแน่นอนครับแค่หูแกจะแค่หูอะไรกันเยอะจังวะข้างในยังมีร้านสตรีทฟู้ดลึกเข้าไปอีกมันจะกว้างอะไรได้ขนาดนี้เนี่ยส่วนตรงนี้ก็จะคล้ายๆที่คล้องชื่อตะเกียะแต่เขียนกระดาษรูปหัวใจเอามีลิโป้กับเตียวเซียนเป็นมาสคอตด้วยน่ารักดีมีร้านขูดหวยด้วยซึ่งคนที่ชอบกาชาอย่างเราก็ไม่พลาดอยู่แล้วลองดูนะว่ามันจะได้ไหมได้100 หยวนเฮ้ยออก77แล้วก็7อันนั้นแล้วก็7อันนี้เรียบร้อยโดนไป20 หยวนแรกได้มา300จ้าอยู่ยันปิดจริงๆแล้วที่นี่เวลาปิดร้านก็ไม่ธรรมดานะคือมีทีมงานมาปิดร้านต่างๆโดยใช้แผ่นไม้
ให้สมกับเป็นถนนคนเดินโบราณจริงๆขากลับเราไม่เดินละขอลองอะไรสนุกๆกับรถตุ๊กๆแดงดีกว่าเอาละครับคราวนี้มาลองนั่งรถตุ๊กๆแดงหน้าจินหลีเลยก็กลับโรงแรม20 หยวนเพราะว่าดูสภาพแล้วคือถ้าเรียกตี้ๆอ่ะรอเป็นชั่วโมงคนเป็นล้านพร้อมจะซิ่งแล้ว拦一下，嘿，小伙子，拦一下啊！ยอด หนุกนะ หนุกหนานมากไวแบบไวจริงๆไม่ต้องรอคิวเลยเรียกป้าไปไหมป้าบอก20เอาไม่ลูกไปป้าเพื่อความมันสำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับกับคืนแรกที่ย่านอู่โหวันที่ 5เริ่มวันที่ 5กันที่หน้าศาลเจ้าอู่โหเลยคือตื่นเต้นมากในวันแรกที่เฉิงตูได้มีโอกาสไปเยือนสถานที่ที่พระถังซัมจั๋งเคยอยู่แล้วมาวันนี้จะได้ตามรอยบุคคลที่ยิ่งใหญ่ในหน้าประวัติศาสตร์กันแบบครึ่งเล่มพงศาวดารกันเลยศาลเจ้าอู่โหศาลเจ้าที่สร้างขึ้นเพื่อมหาอุปราชแห่งรัฐชูฮั่นหรือจกกกจูกัดเหลียงคงเบ้งซึ่งจริงๆแต่เดิมพื้นที่นี้เป็นศาลของฮ่องเต้เล่าปี่มาก่อนถัดมาในสมัยกลางราชวงศ์หมิงก็ได้มีการย้ายศาลเจ้าอู่โหนี้มาไว้ที่ตรงนี้เนื่องจากผู้ที่ทำการย้ายศาลเจ้าให้เหตุผลว่าฮ่องเต้และมหาอุปราชของเขาควรเป็นร่างเดียวกันด้วยอิทธิพลความมีชื่อเสียงของคงเบ้งนั้นยิ่งใหญ่มากการย้ายศาลเจ้าอู่โหมาไว้ที่นี่ก็ได้ทำให้ผู้คนกลับมาที่ศาลเจ้าของฮ่องเต้เล่าปี่อีกด้วยเลยทำให้ที่นี่เป็นศาลเจ้าแห่งเดียวในประเทศจีนที่ผู้ปกครองและขุนนางอยู่ในศาลเดียวกันค่าเข้าเยี่ยมชมจะอยู่ที่คนละ50 หยวนซึ่งเราก็ใช้เงินที่ถูกหวยขูดเมื่อคืนเนี่ยแหละจ่ายค่าเข้าเลยขอบคุณครับผมภายในศาลเจ้าคือมีความร่มรื่นและเงียบสงบมากขนาดอยู่ข้างๆถนนคนเดินจินหลีที่คนพลุกพล่านที่พวกเราเดินกันเมื่อวานนะเนี่ยผ่านประตูบานแรกจะพบกับโถงที่รวบรวมขุนพลทั้งฝ่ายบู๊และบุญของจกกกไล่เรียงตามลำดับยศเลยสำหรับบุคคลที่ทุกคนคุ้นชื่อนั้นก็ต้องมีอย่างม้าเฉียวผู้สามารถไล่ต้อนโจโฉจนต้องตัดหนวดทิ้งเปราะฮ่องตงขุนพลเท่าที่แม้อายุจะเยอะที่สุดแต่ความเก่งกาจคือเทียบเท่ากับกวนอูน้องร่วมสาบานของเล่าปี่เกียงอุยศิษย์เอกของคงเบ้งผู้สานต่อภารกิจพิชิตก๊กของโจโฉหลังจากที่คงเบ้งเสียชีวิตไปแล้วส่วนนี่ก็บางทองกุนซือหลักผู้มีส่วนช่วยในการวางแผนและสละชีวิตตนเองเพื่อให้เล่าปี่เข้ายึดเสฉวนได้จูล่งขุนพลไร้พ่ายกับวีรกรรมมากมายอย่างเรื่องจูล่งฝ่าทัพลับอาเตาเนี่ยที่น่าจะคุ้นหูทุกคนกันอยู่บ้างและอีกมากมายหลายคนเลยถ้าให้พูดให้หมดคือยาวแน่ๆจากโถงทางเดินแห่งขุนพลพวกเราก็มาถึงศาลของพระเจ้าเล่าปี่และแน่นอนว่าบุคคลที่ชื่อว่าเล่าปี่จะไม่สามารถขึ้นสู่จุดสูงสุดในการเป็นฮ่องเต้ได้หากขาดใครคนใดคนหนึ่งในนี้นั่นก็คือกวนอูน้องร่วมสาบานคนรองที่ได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์และเตียวหุยน้องร่วมสาบานคนเล็กผู้สนับสนุนพี่ใหญ่และพี่รองในทุกๆเรื่องโดยที่รูปเคารพทั้ง3คนนั้นต่างตั้งอยู่ในระดับเดียวกันประหนึ่งว่ายิ่งใหญ่เท่ากันและรายล้อมไปด้วยรูปเคารพของบุตรหลานที่มีส่วนช่วยให้เฉิงตูในยุคนั้นเจริญรุ่งเรืองถัดจากศาลของพระเจ้าเล่าปี่เราก็เข้าสู่ศาลของมหาอุปราชแห่งจกกกจูกัดเหลียงคงเบ้งยอดกุนซือที่ชื่อเสียงยังโด่งดังจนถึงยุคปัจจุบันซึ่งอยู่ในส่วนลึกที่สุดของโซนศาลเจ้าอู่โหปราชญ์ผู้ค้ำจุนราชวงศ์ฮั่นจนถึงวาระสุดท้ายและผู้คนก็มากันแน่นเลยโดยคนที่นี่มาไหว้ขอพรคงเบ้งเรื่องการเรียนและการทำงานด้วยซึ่งก็เข้าใจได้นะมาขอพรกับเจ้าตัวเรื่องการงานการปกครองเนี่ยจากนั้นเราจะเดินไปที่สวนที่สร้างขึ้นโดยอิงตามจวนของคงเบ้งกันต่อโดยจะผ่านทางเดินทิวไผ่แดงชื่อดังที่ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปยอดฮิตของคนที่มาที่นี่เลย
เดินกันเหนื่อยๆก็ขอพักหาอะไรดื่มหน่อยภายในก็มีคาเฟ่ด้วยกับคาเฟ่สมุหานายกขนาดชื่อยังจะอิงตามมังกรหลับคิดดูโดยเมนูพิเศษที่เป็นกาแฟของที่นี่มี2แบบนั่นก็คืออเมริกาโน่ผาแดงและบุปผาในเมืองแห่งผ้าไหมแน่นอนว่าเห็นพริกในเมนูผาแดงแล้วไม่กล้าจริงๆว่ะขอดื่มแบบธรรมดาละกันกับบุปผาในเมืองแห่งผ้าไหมซึ่งเป็นอเมริกาโน่ผสมกับน้ำดอกไม้หลากชนิดอันนี้สดชื่นมากในนี้ก็ยังเป็นร้านของฝากที่มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากนี่ถุงผ้าแพรที่ขงเบ้งให้ไว้กับจูโล่งพัดขนนกน่ารักมากอันนี้ก็ตัวบีบตลกดีหลังจากที่พักเหนื่อยกันแล้วก็เดินต่อมาข้างๆที่เป็นที่ตั้งของสุสานหุ้ยหลิงหรือก็คือที่พักที่สุดท้ายของพระเจ้าเล่าปีนั่นเองเป็นสุสานขนาดใหญ่ที่เหมือนกับภูเขาลูกย่อมๆเลยจะบอกว่าเป็นหลุมศพที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาก็ว่าได้ก้าวผ่านประตูมาคือเงียบมากเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเลยภายในศาลเจ้าอู่โหก็ยังมีพิพิธภัณฑ์สามก๊กอีกด้วยโดยในช่วงที่เรามาเป็นงานจัดแสดงเรื่องราวชีวิตตามไทม์ไลน์ของทั้งเล่าปี่และคงเบ้งตั้งแต่เจอกันยันจากลาซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกสำหรับศาลเจ้าอู่โหและพิพิธภัณฑ์สามก๊กไว้อีกคลิปแล้วกันเผื่อใครสนใจหรือชื่นชอบสามก๊กก็ฝากติดตามอีกคลิปด้วยนะครับคิดว่าถ้าอยู่ในคลิปเดียวจะทำให้ทุกคนหิวซะก่อนทางออกจากศาลเจ้าอู่โหจะบรรจบกับถนนคนเดินจินหลีเลยบรรยากาศคือไม่แตกต่างจากช่วงกลางคืนคนเยอะพอๆกันสมก็เป็นถนนคนเดินยอดฮิตจริงๆซึ่งมื้อนี้เราขอกินอาหารเสฉวนแบบดั้งเดิมกันหน่อยเดินมาในโซนของสามก๊กที่อยู่ท้ายถนนคนเดินร้านนี้มีสิ่งที่อยากกินมากๆที่เมื่อนึกถึงเสฉวนก็ต้องเป็นเต้าหู้เสฉวนหรือมาโบโทฟุนั่นเองแล้วคือหอมมากมีกลิ่นน้ำมันชาอ่อนๆกับหม่าล่านี่แหละรสชาติแห่งเสฉวนจากศาลเจ้าอู่โหและจินหลีพวกเราจะนั่งตี้ๆไปที่ผู้คนเฉิงตูออกมาพักผ่อนกันอีกที่นั่นคือสวนประชาชนแห่งเมืองเฉิงตูที่มีกิจกรรมหลากหลายและมีคนทุกช่วงอายุมาพักผ่อนหย่อนใจกันทั้งชมรมเต้นที่แบบโหอยากพริ้วนี่ก็ตีหมากลุกกันอย่างมันอันนี้อะไรนะไอเตะขนไก่ปะและจุดที่ทำให้สวนแห่งนี้โด่งดังนั่นก็คือเป็นตลาดนัดหาคู่ที่เหล่าคนโสดทั้งหลายจะมาแปะโปรไฟล์กันไว้เลยแบบสนใจก็โทรมาเลยจ้ามีทั้งเวอร์ชั่นชายกับหญิงเลยซึ่งทำไปเล่นไปมีคนสนใจเยอะจริงๆนะใกล้ๆกันนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ที่รำลึกถึงกระบวนการปกป้องสิทธิทางรถไฟที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ส่งผลให้ประเทศจีนเปลี่ยนผ่านการปกครองในระบอบจักรพรรดิเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งที่อยู่ด้านหน้าอนุสาวรีย์ก็มีจอมยุทธท่านหนึ่งเขียนอักษรด้วยน้ำอย่างวิจิตรบรรจงคือพวกเราหยุดยืนดูแกอยู่พักหนึ่งเลย
และในสวนประชาชนยังมีโรงน้ำชาเก่าแก่อายุกว่า100 ปีอีกด้วย กับโรงน้ำชาเหอหมิงที่มีจุดขายคือกังฟูน้ำชาอย่างเท่คนเฉิงตู้คือชิลจริงๆและเนี่ยยังจะแค่หูกันอีกคือชิลแบบดื่มชาไปดูกังฟูไปแค่หูไปแม่ทำไปได้จากสวนประชาชนเราก็ไปต่อกันอีกที่คือเดินไปได้เลยใกล้มากนั่นก็คือซอยกว้างแคบหรือถนนคนเดินควานจ่ายที่ผู้คนคือเยอะมากไม่แพ้จินหลีเลยแล้วคือแสงสีและคอนเทนต์แต่ละร้านคือเยอะแยะไปหมดพวกเรามาหยุดที่ป๊อปมาสาขาควานจ่ายซึ่งจะอยู่ฝั่งซอยกว้างที่นี่ถือเป็นป๊อปมาสาขาที่ออกแบบได้น่ารักที่สุดและมีมุมให้ถ่ายรูปจากด้านบนด้วยถัดจากซอยกว้างเราเดินมาทางซอยแคบกันบ้างอันนี้คืออะไรเนื้อกระต่ายขายอย่างกับข้าวแกงแล้วมีให้ชิมด้วยเฮ้ยมันก็เหมือนไก่นะไม่แย่เลยแต่เห็นหน้าน้องแล้วแบบก็จริงดินี่ก็ร้านขายเครื่องเงินออกให้อยู่หน้าร้านเลยเอาจริงๆใครที่ชอบความแปลกใหม่ในทุกร้านที่ผ่านผมว่าสนุกนะหลากหลายดีเดินจนหิวแล้วเราก็มากินร้านนี้นะฮะอยู่ตรงหัวมุมถนนนี่แหละไม่ไกลจากซอยกว้างแคบเลยอยู่ก็เอาเมนูปลาหน้ามาเหอะโดนดักทุกคนที่หนีจากซอยกว้างแคบก็มานั่งกินอะไรอย่างเงี้ยแหละถ้าไม่กินหม้อไฟกันเป็นครอบครัวก็มากินเนี่ยแล้วก็นั่งเล่นกันสบายๆและแน่นอนว่าต้องลองน้ำเด็กดีของที่นี่ซะหน่อยอาหารที่สั่งไปเป็นบะหมี่หม่าล่าเนื้ออีกแล้วครับมาพร้อมกับสันในหมูชุบแป้งทอดมาแบบร้อนๆกรอบๆเลยกับเกี๊ยวหมูคลุกซอสงาและถั่วลิสงแล้วร้านสไตล์เนี้ยเอาจริงๆเยอะมากทั่วเฉิงตูจานละไม่ถึง50 บาทอร่อยง่ายๆเลยสำหรับวันที่6จะสบายๆหน่อยหลังจากที่พวกเราเช็คเอาท์ที่โรงแรมก็ออกเดินทางไปสนามบินนานาชาติเทียนฝูเดินเล่นในสนามบินก่อนเตรียมตัวกลับประเทศไทยจบลงแล้วสำหรับทริป6 วัน 6 คืนที่เฉิงตูครบทุกรสจริงๆได้ทั้งตามรอยบุคคลสำคัญของโลกและได้เที่ยวธรรมชาติกับสัมผัสวัฒนธรรมทั้งจีนและทิเบตอีกด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับพวกเราดีใจที่ได้พาทุกคนไปหาที่เดินด้วยกันสำหรับทริปต่อไปจะไปหาที่เดินที่ไหนก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย